สวัสดีนะครับสวัสดี FC ผู้ติดตามและสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับวันนี้ผมมีอีกหนึ่งจ็อบนะครับน้องคนหนึ่งขอเรื่องเข้ามานะฮะอยากจะดูการเปลี่ยนผ้าดิสเบรกล้อหน้าของ Mazda 2นะครับตัวนี้เป็น Mazda 2รุ่นใหม่ครับเป็น Sky Active นะเดี๋ยว FC จะไปเปลี่ยนผ้าเบรกเองนะครับคันนี้อาการของเขาคือเวลาวิ่งจะมีเสียงดังคล้ายกับเหล็กสีกับจานเบรกนะครับแต่พอเวลาเหยียบเบรกแล้วเสียงเหล็กสีจานเบรกก็จะเงียบลงนี่เป็นอาการที่แสดงให้เห็นว่าภาพดิสเบรกล้อหน้าเนี่ยมันมีปริมาณที่น้อยลงที่มันดังเพราะว่าตรงผ้าดิสเบรกมันจะมีเหล็กเตือนนะฮะเหล็กเตือนเหมือนที่ผมเคยบอกหลายครั้งแล้วนะครับว่าในฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้เสียงนะครับเสียงเป็นตัวเตือนแต่ในฝั่งยุโรปจะใช้เป็นสัญญาณไฟเตือนนะครับก็เตือนคนละอย่างกันนะครับในส่วนของ Mazda 2 Sky Active เนี่ยก็เปลี่ยนง่ายๆเปลี่ยนเหมือนทั่วไปนะก็ใช้เครื่องมือนะที่ผมกำลังทำให้ดูเนี่ยครับค่อยๆหมุนมันไปนะฮะดันลูกสูบให้มันลงไปสุดนะครับตอนที่หมุนก็ค่อยๆดันลงไปนะครับต้องวางตัวแกนที่เป็นเกียร์เนี่ยให้อยู่ตรงกลางนะครับเพื่อมันจะได้ดันลงไปพร้อมๆกันนะครับอย่าให้มันเอียงข้างใดข้างหนึ่งนะครับนี่ครับกำลังดันเข้าไปนะครับผมดันจนสุดเลยนะฮะจนสุดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปใส่ผ้าดิสเบรกสองข้างที่มีความหนาขึ้นเนี่ยตัวคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยมันจะใส่เข้าไปในชุดของผ้าเบรกแล้วก็จานเบรกไม่ได้นะครับง่ายๆนะครับในส่วนที่มันออกมาเนี่ยมันจะไปทดแทนผ้าเบรกที่มันหายไปนะครับตอนเราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เข้าไปเนี่ยผ้าเบรกใหม่มันจะหนาฉะนั้นมันจะต้องถูกดันเข้าไปนะหลักการนี้ง่ายๆก็คือเวลาน้ำมันเบรกมันพร่องเนี่ยมันจะมีสัญญาณไฟโชว์ที่หน้าปัดนะครับถ้ามันพร่องแบบต้องเติมเยอะๆเนี่ยต้องหมั่นดูนะต้องหมั่นเช็คนะครับผมจะใช้สเปรย์สารหล่อลื่นนะครับหล่อลื่นตัวแกนของคาลิปเปอร์เบรกนะครับใช้จาระบีก็ได้แต่ว่าจาระบีต้องดูนะฮะบางรุ่นที่มีแกนที่มีแกนยางนะฮะเดี๋ยวดูตัวล่างมันจะเป็นแกนยางอยู่ตรงปลายฮะพอใส่จาระบีแล้วยางมันจะบวมนะครับฉะนั้นต้องระวังนะครับพอยางบวมแล้วเวลามันเคลื่อนเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยมันมีลูกสูบเดียวมันก็จะมีการเคลื่อนเนี่ยเหล็กที่เตือนผ้าดิสเบรกนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ผ้าเบรกใหม่เข้าไปนะครับซึ่งลูกสูบเดียวเนี่ยมันก็จะใช้กลไกของสลักของคาลิปเปอร์เบรกนะครับในการเคลื่อนที่นะครับเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยมันก็จะถีบผ้าเบรกนะให้บีบแนบสนิทกับจานดิสเบรกนะครับพอมันเวลามันถีบเนี่ยมันจะต้องมีการเคลื่อนที่เพราะว่ามันจะต้องรัดตัวผ้าเบรกข้างหน้าและถีบผ้าเบรกข้างหลังให้บีบเข้าไปหาที่จานดิสเบรกฉะนั้นเวลามันถีบเนี่ยมันจะต้องมีการเคลื่อนที่ในแนวนอนนะครับมันก็ต้องมีบูทก็คือบูทสลักคาลิปเปอร์เบรกนะฮะนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปนะครับผมใส่ผ้าดิสเบรกเรียบร้อยก็ไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่นี้เป็นฝั่งซ้ายมือนะฝั่งซ้ายมือก็เหมือนกันนะฮะคลายออกเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวสลักที่เป็นปลายมันมียางนะฮะเมื่อกี้เนี่ยสงสัย
มลืมถ่ายตอนที่สลักที่มีปลายยางอยู่นะครับเนื่องจากเขาคงมีปัญหาแล้วก็พัฒนาขึ้นมาสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นแกนสลักคาลิเปอร์เบรกแบบเพียวๆนะครับเวลาใช้ไปนานๆเนี่ยตัวแกนสลักคาลิเปอร์เบรกเนี่ยมันจะสึกพอมันสึกแล้วมันจะมีเสียงดังเวลาเราขึ้นเนินระนาดหรือว่าตกหลุมเนี่ยมันจะเสียงดังอยู่ข้างล่างนะครับมันก็จะรำคาญนะครับรถรุ่นใหม่ๆก็เลยแก้ปัญหาโดยปลายของสลักคาลิเปอร์เบรกเนี่ยก็จะมียางนะยางเป็นตัวซับนะครับแต่เนื่องจากว่าถ้าเราใส่จระบีเข้าไปเนี่ยจระบีก็จระบีที่ใส่เนี่ยต้องเป็นจระบีชนิดเดียวที่ใส่กับยางดิสเบรกนะเป็นจระบีเฉพาะทางนะครับไม่ใช่เอาจระบีลูกปืนล้อไปใส่นะถ้าเอาจระบีลูกปืนล้อไปใส่เนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ลื่นก็จริงนะครับหล่อลื่นได้ก็จริงแต่ว่ามันมีส่วนผสมของน้ำมันนะครับมันทำให้ยางบวมได้พอยางบวมเนี่ยมันก็จะทำให้สลักคาลิเปอร์เบรกฝืดนะครับเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยมันก็จะค้างพอมันค้างเนี่ยผ้าดิสเบรกเนี่ยก็จะไม่มีการคืนตัวความหมายก็คือถีบไปแล้วเนี่ยมันก็ค้างอยู่นะฮะมันเหมือนเราเหยียบเบรกตลอดแต่ความเป็นจริงเราละออกจากแป้นเบรกแล้วนะคือเท้าเราเนี่ยละออกจากแป้นเบรกแล้วแต่ตัวคาลิเปอร์เบรกเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ถอยหลังออกมาเพราะว่าตัวยางที่เป็นสลักคาลิเปอร์เบรกมันบวมนะครับผมเดี๋ยวผมจะดึงสลักออกนี่ฮะปลายที่ดำๆเห็นไหมครับปลายดำๆเนี่ยมันจะเป็นยางนะฮะนั่นแหละครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่มีนะจะมีข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งจะไม่มีก็แปลกดีเหมือนกันนะครับจริงๆมันต้องทำทั้งสองด้านนี่นะแต่หากเขาอาจจะคำนวณอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลดเสียงดังไปได้นานเหมือนกันนะครับฉะนั้นชุดซ่อมดิสเบรกรุ่นใหม่ๆนะก็จะมียางปลายของสลักคาลิเปอร์เบรกเข้ามาด้วยนะครับซึ่งก็จะทำให้กลไกในการเหยียบเบรกแล้วก็การคลายตัวเนี่ยแล้วก็เวลาเราวิ่งเนี่ยมันก็จะทำให้มันไม่มีเสียงดังนะครับไม่เหมือนรถรุ่นเก่าๆนะรถรุ่นเก่าเนี่ยสลักคาลิเปอร์เบรกเนี่ยมันเป็นเหล็กนะฮะมันก็อยู่ในรูของรูเหล็กนะครับพอใช้ไปนานๆมันสึกก็จะดังนะซ้ำร้ายนะฮะถ้าเราลุยน้ำเนี่ยสลักคาลิเปอร์เบรกมันก็จะตายนะเป็นสนิมตายนะครับแต่ไอตัวที่เป็นยางก็มีสิทธิ์ตายเหมือนกันนะผมก็เคยเจอนะก็พยายามเวลาหลังจากที่เราลุยน้ำหรือว่าเราวิ่งผ่านน้ำที่ขังนะพอหมดหน้าฝนง่ายๆหมดหน้าฝนเราก็ควรมาเช็คพวกสลักคาลิเปอร์เบรกนะก็คลายมันออกแล้วก็เอาสารหล่อลื่นใส่เข้าไปนะครับผมก็รีวิววิธีเปลี่ยนผ้าดิสเบรกแบบง่ายๆนะฮะสำหรับ FC ที่ขอเข้ามานะครับยังไงผมก็ขอบคุณมาณที่นี้นะครับทำให้ผมได้มีคอนเทนต์นำมาเสนอให้กับเพื่อนๆ FC ของผมได้รับชมกันนะครับยังไงผมขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับยังไงผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับช่วยสนับสนุนช่องด้วยการกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อจะได้รับข่าวสารหรือว่าคลิปใหม่ๆก่อนใครที่สำคัญเป็นการสนับสนุนช่องนะครับให้ผลิตคลิปใหม่ๆออกมาให้ได้รับชมผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับคลิปคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการรับชมนะครับถ้ามีโอกาสผมก็จะทำเรื่อยๆนะครับว่าคลิปในการรีวิวเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลังหรือเปลี่ยนอะไรง่ายๆเผื่อ FC ที่ใช้รถเนี่ยจะทำตามได้นะก็
เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับสนับสนุนช่องกันต่อไปนะครับเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ได้รับชมนะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับคลิปนี้สวัสดีครับผม